เอพิโซดนี้ก็จะเป็นเอพิโซดสุดท้ายสำหรับทริปดานังครับ โดยผมก็จะเดินทางออกจากโรงแรมไปสนามบินดานังเพื่อเดินทางด้วยสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์จากท่าอากาศยานดานังไปสนามบินกัวลาลัมเปอร์ซึ่งในขากลับนี้ผมก็จะมีรีวิวที่นั่งในแถวที่ 4 ในตำนานด้วย จากนั้นผมก็จะต่อเครื่องจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์เพื่อเดินทางต่อไปยังสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพครับเดินทางกลับกรุงเทพไปพร้อมกับผมเลยครับผมก็เอาบรรยากาศยามเช้าในช่วงที่ดวงอาทิตย์ขึ้นที่เมืองดานังมาฝากทุกคนกันอีกครั้งครับส่วนนี้ก็คือบรรยากาศของชายหาดทะเลดานังยามเช้าที่คนออกมาเที่ยวทะเลตั้งแต่ยังไม่6 โมงเดี๋ยวผมก็จะลงไปทานอาหารเช้าแล้วก็จะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเลยครับการเดินทางไปสนามบินดานังผมก็จะใช้บริการ Airport Transfer ซึ่งก็สะดวกมากเลยครับแล้วก็ไม่แพงด้วยจากตัวเมืองดานังมาท่าอากาศยานดานังก็ใช้เวลาเพียงแค่15 นาทีเองครับพอเข้าประตูมาก็เจอกับเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เลยส่วนตรงนู้นก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของ Air Asia กับ Vietjet ซึ่งก็มีไฟล์ไปกรุงเทพเหมือนกันครับจากที่ดูจาก Departure Board ก็จะมีไฟล์ที่ไปกรุงเทพทั้งดอนเมืองและสุวรรณภูมิโดยในบอร์ดตอนนี้โชว์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาก็มีถึง 6 ไฟล์เลยครับกระเป๋าก็เช็คทรูจากดานังไปถึงสุวรรณภูมิเลยพอเช็คอินรับกระเป๋าเสร็จแล้วก็ไปต่อที่ Security Screening แล้วก็ Immigration ขาออกครับเข้ามาแล้วก็จะเป็นร้าน Duty Free ถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอย่างกาแฟเวียดนามราคาแพงกว่าด้านนอกคูณ 2 เลยครับมาถึงเกตแล้วแต่ตอนนี้เครื่องบินยังมาไม่ถึงเครื่องบินจากกัวลาลัมเปอร์ก็เพิ่งจะมาถึงครับโดยไฟล์นี้ก็จะใช้เครื่องบิน Boeing 737-800 ซึ่งมาเลเซียแอร์ไลน์เขาก็มีเครื่องบินรุ่นนี้มากที่สุดในฝูงบินครับLadies and gentlemen, this is an announcement that passenger airline of Thailand Airport will be Masses 5, now for Bangkok. We would like to advise that all passengers reserved to gate number 7. Thank you. เดี๋ยวเดินไปที่หน้าเกตไปรอขึ้นเครื่องกันเลยครับสนามบินดานังถึงแม้จะมีไฟล์ค่อนข้างเยอะแต่ก็ยังดูไม่แออัด Đây là lần gọi cuối hành đi Bangkok, Đôn Mường. Xin mời những hành khách cuối cùng trên ได้เวลาขึ้นเครื่องครับไฟล์ MH747 ไปกัวลาลัมเปอร์วันนี้ออกจากเกต 63 แถวแรกก็จะเป็นชั้น Business แถวที่ 4 เป็นต้นไปก็จะเป็นที่นั่งชั้น Economy ซึ่งที่นั่งของผมก็จะอยู่แถวที่ 4 ครับในขาที่บินมาดานังผมก็นั่งแถวนี้ครับแต่ยังไงเดี๋ยวผมก็จะรีวิวอีกรอบนึงเผื่ออาจจะมีบางคนที่ยังไม่ได้ดูเอพิโซดขามาครับสำหรับที่นั่งแถวที่ 4 ก็จะเป็นที่นั่งที่ต้องเสียเงินเพิ่มส่วนราคาก็จะแตกต่างกันในแต่ละเส้นทางซึ่งก็จะได้เล็กรูมที่กว้างมากอาจจะกว้างกว่า Business Class ในแถวที่ 2 หรือ 3 ด้วยครับ In-Flight Magazine แล้วก็ Safety Information
าดอาหารก็จะอยู่ใต้ที่วางแขนครับ What's your seat number? You don't know? Why you don't know? Why you don't know your seat? You are in. บนถาดอาหารก็จะมีที่วางมือถือด้วย Go. It's fine 28. Ask your chef. ถาดอาหารก็จะพับได้2ตอน ซึ่งพอพับมาแล้วก็จะมีที่วางแก้วครับโดยที่นั่งแถวนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB อยู่บริเวณใต้ที่นั่งแต่ลืมถ่ายมาให้ดู ระหว่างชั้น Economy กับ Business Class ก็จะมี partition กั้นอยู่แค่ด้านบน ก็เลยจะทำให้ด้านล่างมีเล็กรูมที่กว้างมากครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟอ่านหนังสือกับ Personal Air Vent ส่วน In-Flight Entertainment ก็จะต้องต่อ Wi-Fi แล้วก็ดูจาก device ของตัวเองครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ In-Flight Entertainment ของ Flamingo เครื่องบินกำลังถอยออกจากเกตแล้วครับ พอถอยออกไปแล้วก็จะเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ก็ต้องใส่หูฟังครับถึงจะได้ยินเสียงชัดๆ กำลังแท็กซี่ไปที่รันเวย์ครับ เดี๋ยวพอไปถึงรันเวย์แล้วก็จะเป็น immediate take off หรือเป็นคำสั่งจาก Air Traffic Control ให้ทำการ take off ทันทีเมื่อไปถึงรันเวย์โดยไม่มีการหยุด
เดี๋ยวเครื่องบินก็จะบินผ่านหน้าดานังบีชแล้วก็จะเห็นวิวของเมืองดานังในมุมสูงอย่างชัดเจนครับแต่วันนี้รู้สึกว่ามีหมอกควันเยอะนิดนึงภาพก็เลยจะดูขาวๆหน่อยสนามบินที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือสนามบินดานังที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้ตอนนี้เครื่องบินก็กำลังบินผ่านดานังบีชครับซึ่งก็ผ่านหน้าโรงแรมที่ผมพักด้วยซูมให้เห็นสะพานมังกรชัดๆเครื่องบินก็กำลังบินผ่านอ่างเก็บน้ำเนื้อจองอาหารที่เสิร์ฟในไฟล์นี้ก็จะมีปลาย่างมะนาวกับเจเนอรัลเต๋าชิคเก้นครับร้านอาหารพร้อมกับวิวท้องฟ้าหลังมื้ออาหารก็จะมีเสิร์ฟชากาแฟส่วนใหญ่ผมก็จะโหลดรายการข่าวต่างๆใน YouTube มาดูครับไม่ค่อยได้ใช้บริการ In-Flight Entertainment ตอนนี้ก็กำลังบินผ่านทะเลสาบตรีอานก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เกิดจากการสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำบนแม่น้ำดงนายในจังหวัดดงนายครับตอนนี้ก็บินอยู่เหนือเมืองซอกจังมองไปทางด้านขวาก็จะเห็นเหมือนเป็นดาวแฉกๆซึ่งทีแรกผมก็นึกว่าเป็นถนนครับแต่จริงๆแล้วเป็นคลองทางด้านซ้ายจะเป็นเมืองบุงเต่าส่วนทางด้านขวาจะเป็นเมืองงาใบแปลตรงตัวว่า7แยกครับตอนนี้ก็กำลังจะออกสู่ทะเลจีนใต้ซึ่งแม่น้ำที่เห็นอยู่นี้ก็คือปากแม่น้ำบายฮับครับเครื่องบินก็บินเข้าสู่รัฐตังกานูประเทศมาเลเซียแล้วSabit kesalahan, anda boleh dikenakan hukuman yang paling berat. Setiap pengembara yang tiba di Malaysia dikehendaki mengisytiharkan semua baranganวิงเลตของมาเลเซียแอร์ไลน์ Boeing 737 ครับตอนนี้ก็กำลังบินอยู่เหนือรัฐปะหังประเทศมาเลเซียครับตอนนี้เครื่องบินก็กำลังเริ่มลดระดับแล้วครับตอนนี้เราก็กำลังบินอยู่เหนือเมืองกัวลาลัมเปอร์แล้วครับtinggalkan semua barangan anda dan pergi seatbelt fasten, tray tables and footrest stood and window shade raised. In the event of an emergency, ต
กำลังจะแลนดิ้งที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์แล้วครับมาถึงสนามบินกัวลาลัมเปอร์ในเวลาประมาณ 15:25 นาทีซึ่งไฟลท์นี้ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงครับอันนี้ก็คือ Aero Train ที่เชื่อมระหว่างอาคารหลักกับอาคาร Satellite Terminal เครื่องบินก็จอดที่เทอร์มินอลเรียบร้อยแล้วครับพอเดินออกมาจากเกตแล้วก็สามารถไปต่อเครื่องที่อีกเกตได้เลยไฟลท์ต่อไปของผมก็คือ MH780 ซึ่งจะออกจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์เวลา 17:45 นาทีครับสำหรับขากลับผมก็จะมีเวลาต่อเครื่องอยู่ที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์ประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆระหว่างนี้ก็แวะดูเครื่องบินกันสักนิดนึงครับเครื่องบินสีแดงที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเครื่องบิน Boeing 737 ลายเรโทรของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์สายการบินต่างๆก็จะมีการเพ้นท์ลายเรโทรเพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบต่างๆครับกำลังจะเดินไปที่เกตแล้วครับไฟลท์ที่จะไปกรุงเทพในวันนี้จะออกจากเกต H6ก่อนเข้าไปที่เกตก็จะมีการตรวจสัมภาระก่อนครับพอตรวจเสร็จแล้วก็ลงไปที่เกตได้เลย
เครื่องบิน Boeing 737-800 ที่จะพาผมกลับกรุงเทพในวันนี้ครับไฟล์วันนี้ก็มีผู้โดยสารเต็มครับเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาวในเดือนสิงหาของไทยเครื่องบินก็ยังเติมน้ำมันไม่เสร็จครับได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วสำหรับไฟล์นี้ผมนั่งในแถวที่ 5 ครับก็จะเป็นที่นั่ง Economy ธรรมดาถาดอาหารหน้าที่นั่งจะเป็นแบบตอนเดียวด้านบนก็เป็นที่วางมือถือครับต้องเสียบ USB ก็เริ่มจะเยินแล้วครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ In-Flight Entertainment ผ่านระบบ Wi-Fi เครื่องบินก็เทคออฟมุ่งหน้าสู่กรุงเทพแล้วครับอาหารในเที่ยวบินนี้ก็มีตัวเลือกเป็นอาหารมาเลกับเนื้ออบครับที่วางมือถือก็จะใช้งานแบบนี้ครับถ้าวาง iPad ก็น่าจะใหญ่ไปนะครับไฟล์นี้ก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมง 15 นาทีซึ่งตอนนี้เครื่องบินก็กำลังลดระดับลงสู่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วครับตอนนี้ก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาครับเดินต่อไปที่ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็รับกระเป๋าครับกระเป๋าก็จะมาที่โคโรโซ 17ซึ่งกระเป๋าผมก็ได้เป็น Priority ครับเพราะว่าตั๋วเป็น Economy Flex ก็เป็นการจบทริปดานังฮอยอันบานาฮิลอย่างเป็นทางการครับสำหรับทริปต่อไปของผมจะเป็นทริปไปญี่ปุ่นครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปครับ